แม้นสุกงอมหอมหวนจึงควรหล่นเกิดเป็นคนต้องรักในศักดิ์ศรีถนอมของแม่ให้ไว้ดีๆอย่าให้มีรอยร้าวเท่าปลายก้อยนี่คือภาษิตบทดึกที่ผมจำมานานหน่อยนะครับผมจึงเรียงถ้อยร้อยความเป็นบทเพลงเพื่อจะเป็นภาษิตสอนใจให้เด็กเล็กรุ่นหลังที่กำลังกระเจิดกระเจิงไปตามความเหลวเละของสังคมในยุคนี้ผมบรรจงแต่งเพลงนี้เพื่อจะกระตุกอารมณ์เด็กให้กลับมาเพื่อรักษาวัฒนธรรมที่งดงามของไทยเอาไว้หนูๆทั้งหลายครับฟังเพลงนี้เราเก็บไปคิดนะครับคุณพ่อคุณแม่กว่าจะเลี้ยงเราโตขึ้นมาเป็นสาววัยรุ่นกว่าจะอายุ13-14เนี่ยเสียน้ำนมไปหลายขันเสียข้าวไปหลายชามอย่าทำให้ท่านเศร้าใจนะครับอย่าทำให้ท่านเสียใจกลับมาคุณพ่อคุณแม่นะครับฟังเพลงนี้แล้วคิดให้ได้นะแล้วคิดให้ดีนะครับขอบคุณครับเพลงนี้จะเป็นวิถีชีวิตของคนภาคกลางเสียส่วนมากในด้านดนตรีนั้นก็เลยเลือกเอาดนตรีที่เป็นภาคกลางเช่นคลุยระนาดซอด้วงและก็ซออู้มาคล้าคลอในเพลงนี้ตลอดทั้งเพลงโดยเฉพาะยิ่งคลุยนั้นจะเป็นพระเอกตลอดทั้งเพลงนะครับสำหรับเพลงภาษิตสอนใจอาจารย์ชลธีทานทองท่านเขียนเป็นเนื้อทางเพลงแหล่แต่ท่านเขียนเป็นวรรคเป็นห้องเป็นตอนอาจารย์ประยงชื่นเย็นก็มาใส่ดนตรีรับก็เลยเป็นการแหล่แบบทางใหม่เพราะว่าถ้าแหล่รุ่นปู่ย่าตาทวดของเราเขาจะแหล่ที่เดียวยาวไปเลยไปอย่างนั้นทีนี้เรามาเปลี่ยนเป็นท่อนรับท่อนท่อนรับท่อนท่อนรับท่อนก็เลยให้ประยุกต์การแหล่แบบทางใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับยุคสมัยของเพลงแล้วในยุคนี้ที่คนจะฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของวัยรุ่นเยาวชนจะได้ฟังวิธีการแหล่ของคนรุ่นเก่ามาผสมผสานกับคนรุ่นใหม่เราก็จึงเลือกศิลปินที่มีพื้นฐานของความเป็นไทยๆนั่นก็คือคุณนพรัตน์ไม้หอมเป็นพื้นฐานของพระเอกลิเกนะครับมาถ่ายทอดอารมณ์เพลงนี้เพราะพริ้งมากนะครับความเป็นไทยสืบสานผ่านจิตใจที่ยิ่งใหญ่นานนมมาจากเหนือจรดใต้ก็คือไทยนั่นแหละนะต่างสำเนียงต่างภาษาแต่ไม่ต่างความเป็นไทยไทยภาคกลางมีความต่างจากภาคอื่นอาชีพที่ยั่งยืนเกษตรกรรมทำนาไร่ค้าขายก็พอมีดูให้ดีมีอะไรห้างร้านที่ใหญ่ๆมีแต่ไทยเชื้อสายคนไทยใจการุณชอบทำบุญเข้าวัดธรรมเนียมปฏิบัติคือเข้าวัดรักษาศีลพุทธบริษัทแน่นขนาดทั้งไทยจีนขอให้ได้ปลายปีนขึ้นสวรรค์บ้านเอวังหนุ่มรุ่นปู่ตาจากคบหาสาวอยากแท้ได้แต่มองชะแง่เลาะรั้วบ้านนานนานครั้งพ่อแม่ก็ถืออีโต้คอยระวังห่วงลูกเป็นกำลังคอยสอนสั่งระวังสาวหนุ่มได้
เจอกันก็คือวันขึ้นปีใหม่สงกรานต์ปีใหม่ไทยได้ฉันทาจากพ่อแม่รำวงวันสงกรานต์ส่งยิ้มหวานผ่านกระแม่สื่อรักผ่านตาแลเจอรักแท้ได้แต่งดอกไม่เหมือนสมัยใหม่คอยไวไฟรักสนุกสื่อสารผ่านเฟซบุ๊กนัดสนุกกันในห้องอายุแค่14ก็ยังมีหนุ่มมาจองไม่นานพลันตั้งท้องหมดอนาคตหมดอย่างอายสังคมจมกิเลสถึงเป็นเหตุสิ้นธรรมสุดเมืองไทยเมืองพุทธแต่โทษทุกเลวเหลือร้ายมืดดำมัวดำเดิมตัณหาพื้มลืมวันตายขอร้องทั้งหญิงชายให้ละอายบาปและกรรมอยากให้โลกหมุนกลับได้ซึมซับธรรมเนียมเก่าวัฒนธรรมไทยเราที่สวยสดและงามล้ำสุขน้อมหอมหวนจึงด่วนหล่นให้ลูกคลำอย่าชิงสุขก่อนหามมันไม่งามดอกน้องขอจบเพลงภาษิตที่ลิขิตจากสมองผ่านการร้อยกลองเป็นทำนองแหละแม่เอ๋ยฟังแล้วเก็บไปคิดแล้วชีวิตจะสะเบยเรื่องร้ายที่ผ่านเลยคือบทเรียนสอนใจเราสมัยใหม่โอยไวไฟรักสนุกสื่อสารผ่านเฟซบุ๊กนัดสนุกกันในห้องอายุแค่14ก็ยังมีหนุ่มมาจองไม่นานพลันตั้งท้องหมดอนาคตหมดอย่างอาย